โครงการ Inspirational เนี่ยเป็นโครงการที่เกิดจากแรงบันดาลใจนะคะของห้องเรียน The Angel Spiritual นะคะที่เราได้มีโอกาสได้สื่อสอนนะเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณนะคะได้เล็งเห็นว่าการที่หลายๆคนเนี่ยมีความทุกข์ยากนะคะหรือแม้แต่กระทั่งไม่สามารถผ่านสภาวะทางอารมณ์ของตัวเองจากประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยที่แตกต่างนะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของพวกเขานะคะจึงเป็นแหล่งกำเนิดการสร้างโครงการ Inspirational ขึ้นมาซึ่งโครงการนี้จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจจากผู้ที่เคยพบเจอหรือว่าเคยผ่านเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆนะคะตั้งแต่ครั้งเมื่อสมัยตัวเรายังเป็นเด็กตัวเล็กๆนะคะเคยเจออุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตในครอบครัวใช้ชีวิตทางสังคมดังนั้นคำว่า Inspirational นี่ไม่ได้รวมตัวของกลุ่มเด็กนะที่มีปัญหาหรือว่ากลุ่มเด็กที่ไร้ที่อยู่อาศัยหรือว่าที่พึ่งแต่เป็นการรวมตัวของบุคคลที่ประสบความสำเร็จณปัจจุบันนะคะแล้วก็พวกเขาเนี่ยได้มีโอกาสได้รู้จักศิลปะชีวิตและจิตวิญญาณและแน่นอนเลยทุกคนผ่านเรื่องราวและประสบการณ์แตกต่างกันนะคะตั้งแต่ในวัยเด็กๆไม่ว่าเราจะเจอเรื่องราวของครอบครัวนะคะที่ในระหว่างนั้นคุณพ่อคุณแม่เองไม่เข้าใจหรือว่าการใช้ชีวิตในสิ่งที่ขาดเกินแต่เพราะเหตุใดพวกเขาเนี่ยจึงสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตปัจจุบันได้ Inspirational นี่เป็นโครงการที่เชื่อมต่อนะคะจากห้องเรียน The Angel Spiritual นะคะแล้วเราก็เล็งเห็นว่ายังมีเด็กๆอีกหลายคนหลายๆพื้นที่ที่ไม่รู้ว่าเขาจะมีโอกาสได้เจอจิตวิญญาณของเขาไหมได้มีโอกาสได้สร้างเกราะป้องกันตัวหรือว่ามีความเข้าใจในระดับลึกๆนะคะในมิติของจิตวิญญาณหรือเปล่าว่าจะสามารถที่จะสร้างหรือพัฒนาตัวเขาเองเนี่ยให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมในวันข้างหน้าได้นะคะจึงเกิดเป็นโครงการ Inspirational นะคะที่แบ่งปันนะให้กับกลุ่มของเยาวชนแล้วก็กลุ่มของพ่อแม่ของเด็กๆนะคะนี่เป็นพื้นฐานหลักนะคะที่เกิดโครงการ Inspirational ขึ้นค่ะโครงการ Inspirational นี่มีวัตถุประสงค์หลักๆนะคะหรือว่ามีแหล่งสนับสนุนจากตรงไหนไหมอันนี้ต้องขออนุญาตเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าโครงการ Inspirational เป็นการรวมตัวของกลุ่มจิตอาสานะคะกลุ่มหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคณะนักเรียน The Angel Spiritual แล้วก็กลุ่มของนักเรียนที่อยู่ต่างประเทศด้วยเป็น Inspirational นะคะที่พวกเขาได้มีโอกาสผ่านการเชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5นะคะเราไม่มีหน่วยงานใดสนับสนุนนะคะเป็นหน่วยงานอิสระนะคะที่เราได้เริ่มนะบ่มเพาะจากการปันแบ่งนะจากรายได้ที่เรามีเนี่ยสู่การแบ่งปันให้แก่สังคมต่อไปไม่ว่าจะเป็นเด็กๆเยาวชนหรือแม้แต่กระทั่งบุคคลที่อยู่ในดินแดนถิ่นทุรกันดารนะคะไกลแค่ไหนเราก็จะเดินไปสู่สิ่งนั้นโดยเรามุ่งหวังว่าสิ่งที่เราได้มีโอกาสได้แบ่งปันนี้นะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเราขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่ดีในตัวของเราเองนะคะจึงเป็นจุดเริ่มต้นนะที่เราเริ่มนะคะเดินทางด้วยการก้าวเท้าออกไปนะคะจากการเดินขึ้นไปสูงแม้กระทั่งบนยอดเขาเราก็เดินขึ้นไปนะคะได้อะไรจากการกระทำโครงการ Inspirational นะคะแน่นอนเลยการที่เราคิดที่อยากจะทำโครงการอะไรทำไมเราต้องอยากจะได้อะไรด้วยนะคะทำไมเราจึงอยากจะได้อะไรกับสิ่งนี้ทำไมเราจึงอยากจะได้อะไรเลยนะคะเพราะว่าหากเราต้องการที่จะแบ่งปันเราก็จะสนใจอะไรกับสิ่งที่เราจะได้อะไรกลับมานะคะดังนั้นความสุขที่มันเกิดขึ้นในระดับของจิตใจของแต่ละคนที่เป็นปัจเจกนี่มันก็ยากที่จะบอกว่าทำแล้วได้อะไรนะแต่สิ่งที่เราได้รับแน่นอนก็คือความรู้สึกที่ดีในหัวใจของเราความรู้สึกที่เรามีโอกาสได้ฝึกตัวเองนะคะสู่การแบ่งปันสู่สังคมได้มีโอกาสได้รักกับบุคคลที่เราไม่รู้จักกันนะคะในพบปัจจุบันหรือว่าเขาเรียกว่าไม่ได้รู้จักกันโดยเนื้อแท้ของส่วนลึกๆในจิตใจนะแต่เชื่อเหลือเกินว่าเรามีความเชื่อมโยงกันนะในด้านของพลังงานหรือว่ามีความเชื่อมโยงกันในด้านของสิ่งที่เคยพบเคยเจอกันมาอยู่แล้วนะจึงทำให้เรามีโอกาสได้รู้ซึ้งถึงความรู้สึกลึกๆที่ซ่อนอยู่ในใจดังนั้น Inspirational นี่ไม่จำเป็นต้องได้อะไรจากโครงการนี้นะคะถ้าเราคิดว่าเราจะเดินเริ่มต้นสู่การแบ่งปันก็เดินเลยนะไม่ต้องสนใจว่าเราจะได้อะไรกลับมาลองดูค่ะมีวิสัยทัศน์ไหมล่ะคะสำหรับโครงการ Inspirational บอกตรงๆว่าเราไม่มีวิสัยทัศน์นะเนื่องจากว่าเราเป็นจิตอาสานะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีใจที่อยากจะแบ่งปันออกไปดังนั้นเราอาจจะไม่ได้มุ่งเน้นการมีวิสัยทัศน์ว่าถ้าเราทำแบบนี้แล้ววิสัยทัศน์วันข้างหน้ามันจะกว้างไปถึงขนาดไหนกันนะคิดว่าเราอยู่เพียงปัจจุบันดีกว่านะคะแล้วก็รังสรรค์สิ่งที่ดีงามช่วยเหลือการแบ่งปันให้กับเยาวชนนะคะปลุกจิตสำนึกที่ดีให้รู้จักการสำนึกรักกลับมาบ้านเกิดของตนเองแล้วก็รู้จักนะคะการแบ่งปันตั้งแต่เรายังเด็กๆแล้วเชื่อมั่นเหลือเกินว่าแต่ละคนเมื่อเติบโตมาเราพยายามที่จะหาการช่วยเหลือบุคคลพยายามที่จะหา
นะคะการแบ่งปันให้กับคนอื่นบางครั้งเราไม่มีพลังใจมากพอนะคะที่เราจะสามารถสร้างความรู้สึกดีหรือจิตสำนึกดีตรงนี้ได้ดังนั้นวิสัยทัศน์ของการเกิดโครงการ Inspirational นั่นเรียกว่าไม่มีดีกว่านะคะเพราะว่าเราไม่ควรมีวิสัยทัศน์นะคะกับการที่เราจะเริ่มต้นนะคะช่วยเหลือหรือแบ่งปันความสุขจากหัวใจของเราไปสู่ใครดังนั้นสิ่งที่ดีงามก็คือการอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ไม่ต้องมุ่งต่อไปว่าณวันข้างหน้ามันจะมีอะไรเติบโตไปมากกว่านี้ไหมนะคะอยู่ที่ว่าวันนี้เราได้ทำอะไรมากกว่าความสำคัญมันควรอยู่แค่ตรงนี้ค่ะในระหว่างทางนะคะของโครงการ Inspirational นี่นะเรียกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่7นะครั้งที่ 7แล้วในปี 2020นะคะที่เราได้มีโอกาสได้ออกไปแบ่งปันให้กับน้องๆเยาวชนนะส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มโครงการที่ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นะก็เป็นการแบ่งปันของเล่นของใช้เครื่องเขียนนะคะขนมนะหรือไม่ก็ไข่ไก่นะของใช้สาธารณูปโภคสิ่งเหล่านี้ก็ได้มาจากการที่นักเรียนหลายๆคนเนี่ยก็เสียสละแบ่งปันนะอาจจะซื้อของมารวมกันบ้างหรือว่าสละปัจจัยจากรายได้ที่เขามีนะคะแล้วเราก็ซื้อของรวมกันอาจจะเป็นข้าวสารอาจจะเป็นเกลือหรืออาจจะเป็นน้ำดื่มของใช้เล็กๆน้อยๆที่เราจะสามารถสะสมได้นะคะแล้วก็พอครบ1เดือนเราก็จะเดินทางออกไปนะคะ Inspirational นี่เกิดขึ้นเดือนละ1ครั้งที่เราพยายามแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้เกิดขึ้นนะคะเราก็จะเดินทางไปยังหลายๆที่นะคะ Inspirational หรือเรียกอย่างว่าโครงการเดินดงดังนั้นเราจะไม่ได้ระบุนะคะว่าเราจะไปตรงไหนนะคะเราจะไปตรงนั้นตรงนี้ตามพิกัดต่างๆเช่นสมมุติว่าเรากำหนดว่าเราจะไปจังหวัดนี้นะคะเราก็จะมุ่งตรงไปเลยและเราก็จะไปดูข้างหน้านะคะว่ามีพื้นที่ตรงไหนเนี่ยที่เราจะสามารถเดินเข้าไปได้บ้างนะคะดังนั้นการที่จะเดินทางเข้าไปสู่ประสบการณ์ของชีวิตและจิตวิญญาณของเราเนี่ยนะคะเราอาจจะไม่ได้กำหนดนะคะตายตัวว่าเราจะไปตรงไหนเรียกได้ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ดีกว่านะคะตัวเราเองแล้วก็เซอร์ไพรส์พี่น้องของเราที่เรามีโอกาสได้เจอนะคะในระหว่างปลายทางตรงนี้จึงเป็นความสุขและความเบิกบานในระหว่างที่เราจัดโครงการ Inspirational นะคะและเราก็ยังจะทำโครงการนี้ดำเนินโครงการนี้ต่อไปเท่าที่เราจะยังมีลมหายใจอยู่แล้วเราก็จะแบ่งปันส่วนที่เรามีได้อย่างเช่นตัวครูเองครูก็จะถนัดในเรื่องของการทำน้ำพริกนะคะก็จะซื้อวัตถุดิบนะคะมาให้กับทางที่บ้านเขาได้มีโอกาสได้ทำกันนะคะแต่ละคนก็จะสร้างสังคมกลุ่มเล็กๆนะในหมู่บ้านแล้วก็มาร่วมกันทำน้ำพริกและหลังจากนั้นเราก็แบ่งจ่ายนะคะจากการจ้างเขาการจ้างงานนะคะเป็นรายวันบ้างหรือว่าให้เป็นของใช้บ้างนะแล้วเราก็จะได้ตัวน้ำพริกเนี้ยไปแจกต่อนะคะให้กับบุคคลอื่นๆที่อยู่ห่างไกลดังนั้นสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆเรียกว่าเป็นของขวัญของชีวิตมากกว่าที่ Inspirational นี้นะคะเล็งเห็นแล้วก็คิดว่ามันมีประโยชน์นะคะสำหรับหลายๆคนเรียกว่าการให้กำลังใจกันในระดับของความรู้สึกนะคะอยากจะนะคะบอกให้กับทุกท่านได้มีโอกาสได้รับทราบนะถึงเจตนารมณ์ของพวกเราลึกๆนะคะที่สุดเลยของชีวิตเนี้ยนะถ้าเกิดเรารู้ว่าเรามีโอกาสได้เกิดมาเพื่อสิ่งใดเรามีโอกาสได้บ่มเพาะตัวเองนะคะเรามีโอกาสได้สงเคราะห์นะคะให้กับคนอื่นกับบุคคลที่เราไม่เคยรู้จักบุคคลที่เราไม่เคยเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วเราก็มองว่ามันจะเป็นภาระสำหรับการที่เราจะต้องมาแบ่งให้กับผู้อื่นหรือเปล่านะจิตใจของเราเนี่ยถ้ามันมีความรู้สึกในการแบ่งปันอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่เล็กๆน้อยๆนะคะอะไรก็ได้ที่เราเล็งเห็นว่าเราช่วยกันได้นะบางคนมีสวนผักเนี่ยปลูกผักก็สามารถที่จะแบ่งปันนะคะวัตถุดิบที่จะไปทำเป็นอาหารนะคะก็ทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสได้ทานข้าวอร่อยๆอยู่กับครอบครัวของเขาได้อย่างครูมีของแจกของใช้เล็กๆน้อยๆนำไปส่งมอบให้กับพี่น้องที่เราไม่เคยรู้จักสิ่งที่ครูได้เห็นก็คือบางครั้งไข่ไก่ 2-3 ฟองเนี่ยมันทำให้อาหาร1มื้อเนี่ยมีอรรถรสทางอาหารได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะของเล่นบางรายการที่มันดูแล้วก็มันเป็นของเล่นที่ธรรมดาแต่มันวิเศษตรงที่ว่าเราได้รับของเล่นนั้นจากบุคคลที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจึงทำให้สร้างนะความสัมพันธ์ในระดับครอบครัวนะคะความสัมพันธ์ในระดับของพื้นฐานของครอบครัวของตัวเราซึ่งเป็นห้องเรียนห้องแรกซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งแรกนะที่เราจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกันครูเชื่อว่าหลายๆท่านที่ผ่านมาหรือว่าได้มีโอกาสได้ชมวิดีโอนี้อยู่เนี่ยเราต่างเจอปัญหานะในสภาวะการแยกจากการจากครอบครัวของเราไปพอสมควรตั้งแต่เราไม่รู้ความจริงเด็กๆจนถึงวัยโตขึ้นนะคะแล้วเราก็หันกลับมาสำนึกรักบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งในวันที่เราตั้งหลักได้ป่านนั้นก็คงอายุปาเข้าไป 40-50 แล้วหรือบางคนก็กลับมานะคะไหว้งานศพของคุณพ่อคุณแม่ซึ่งในช่วงจังหวะเวลาของชีวิตที่เหลือเนี่ยเราแทบไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเลยก็เพราะอะไรหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะโดยที่เราไม่ได้เข้าใจความหมายจริงๆลึกซึ้งเนี่ยว่าความพอเพียงเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในระดับของดวงวิญญาณของเรานั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะจึงเกิดเป็น Inspirational นะคะจากความรู้สึกว่าเราจะทำแบบไหนให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยนะคะมีจิตสำนึกที่ดีร่วมกัน
เริ่มต้นจากบ้านของเราก่อนเริ่มต้นจากครอบครัวของเราก่อนเริ่มต้นจากชุมชนของเราก่อนและเชื่อเหลือเกินว่ามันจะถูกแบ่งปันนะคะสู่ไปต่อสิ่งที่ดีงามขยายขอบเขตออกไปนะนี่ก็เป็นเจตนารมณ์ของ Inspirational นะคะและครูก็ยังจะดำเนินการต่อไปในการทำโครงการนี้เรื่องราวดีๆของ Inspirational เนี่ยพบเจอมากมายนะจากแรงบันดาลใจจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จหลายสาขาแล้วหันกลับมามองเห็นว่านะการที่เราประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะเราล้วนผ่านชีวิตที่ทุกข์ระทมแต่เพราะการบ่มเพาะดวงวิญญาณของเราจากชีวิตที่ทุกข์ระทมจึงเกิดเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคคลที่เราไม่รู้จักแล้วครูเรียกสิ่งนี้ว่าโครงการ Inspirational หรือว่าการเดินดงนะคะขออนุญาตส่งความสุขนะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ด้วยค่ะ